สวัสดีค่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่10นะคะครั้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับพื้นฐานการอ่านพื้นดวงนะคะของแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะหรือโหราศาสตร์สากลนะคะก็ก่อนอื่นนะคะจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะเราเรียนกันไปเกี่ยวกับManual Perfection นะคะหัวข้อล่าสุดคือเรือนชะตาอายุไขนะคะแล้วก็รวมถึงหลักการอ่านนะคะคราวนี้เราก็จะมาสรุปนะคะจากที่เราเรียนไปทั้งหมดนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้นำหลักการนั้นไปใช้นะคะสำหรับการอ่านพื้นดวงบุคคลนะคะก่อนอื่นที่เราจะมาสรุปนะคะมีเนื้อหาอีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะเพิ่มเติมจากคราวที่แล้วนะคะที่ในเรื่องของ Manual Perfection แล้วก็เรือนชะตาอายุไขนะคะก่อนจะสรุปนะคะขอแทรกหัวข้อนี้ให้นิดนึงนะคะเป็นในเรื่องของดาวเดินครบรอบนะคะหรือ planetary return นะคะก็คือในพื้นดวงของเราเนี่ยนะคะดาวแต่ละดวงเนี่ยจะมีรอบวงโคจรนะคะผ่านจักรราศี12ราศีนะคะแล้วก็ณจุดหนึ่งนะคะดาวทุกดวงก็จะวนมาที่จุดเดิมนะคะจากพื้นดวงณเวลาที่เราเกิดนะคะโดยที่ดาวแต่ละดวงจะมีวงโคจรที่แตกต่างกันไปนะคะดาวในพื้นดวงเนี่ยนะคะหลักๆเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะอันที่1เนี่ยเรียกว่า inner planet หรืออีกคำหนึ่งก็คือ personal planet คือเป็นดาวส่วนบุคคลนะคะอันที่2เนี่ยกลุ่มที่2เรียกว่า outer planet นะคะหรือดาววงรอบนอกนะคะที่ถัดออกไปนะคะอันที่3เนี่ยเรียกว่า generation planet นะคะ generation planet คือดาวยูเรนัสเนปจูนพลูโตนะคะหรือเป็นดาวโมเดิร์นนะคะก็เรียงลำดับนะคะสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวเนี่ยก็คือไล่จากเดินเร็วสุดนะคะแล้วก็เดินเร็วกลางแล้วก็เดินช้าที่สุดนะคะโดยที่ดาว inner planet นะคะก็จะประกอบไปด้วยอาทิตย์นะคะจันทร์พุธศุกร์แล้วก็อังคารนะคะโดยที่รอบวงของแต่ละดาวนะคะก็จะเป็นตามนี้นะคะอย่างอาทิตย์นะคะจะใช้เวลาเดินครบรอบนะคะทั้ง12ราศีเนี่ยประมาณ365วันก็คือ1ปีนะคะส่วนจันทร์เนี่ยก็จะเดินประมาณ1เดือนนะคะครบในรอบ12ราศีใช้เวลาประมาณ1เดือนนะคะพุธก็จะใช้เวลาประมาณ3เดือนนะคะผ่านจักรราศี12ราศีนะคะแล้วก็ศุกร์ก็ใช้เวลาประมาณ 7-8 เดือนนะคะอังคารก็ประมาณ2ปีนะคะแล้วก็สำหรับ outer planet ที่เดินช้าถัดออกมานะคะอย่างพฤหัสนะคะผ่านครบ12เรือน12ราศีเนี่ยใช้เวลาประมาณ 12-13 ปีนะคะเสาร์จะใช้เวลาประมาณ 29.5 ปีนะคะแล้วก็โหนดคือ North Node South Node หรือ Lunar Node เนี่ยใช้เวลาประมาณ 18-19 ปีนะคะสำหรับในการเดินรอบนะคะแล้วก็กลุ่มที่3คือดาว Generation Planet ดาวกลุ่มนี้เป็นดาวเดินช้านะคะเรียกว่าดาว Generation เพราะว่าในช่วงอายุของช่วงปีนะคะใน Generation หนึ่งเนี่ยก็จะมีดาวอยู่ในตำแหน่งราศีเดียวกันนะคะอย่างเช่น Generation X ระหว่างช่วงระยะเวลาที่ Generation เนี่ยจะสังเกตว่าราศีเนี่ยจะเป็นราศีเดียวกันนะคะที่ดาวพวกนี้อยู่อย่างวงโคจรของยูเรนัสนะคะจะครบ12ราศีเนี่ยใช้เวลาประมาณ84ปีเลยนะคะเนปจูนเนี่ยก็165ปีนะคะพลูโตก็284ปีนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงชีวิตของคน1คนนะคะเต็มที่ก็คือจะเป็นแค่ดาวยูเรนัสครบรอบนะคะหรือยูเรนัสรีเทิร์นนะคะคงจะไม่มีใครอยู่ถึงเนปจูนรีเทิร์นหรือว่าพลูโตรีเทิร์นนะคะยูเรนัสรีเทิร์นนี่ก็ยากแล้วนะคะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะมีอายุยืนถึง84นะคะส่วนใหญ่ก็จะเสียชีวิตไปก่อนนะคะโดยเฉลี่ยก็70ปีนะคะเพราะฉะนั้นดาวสีเขียวที่เป็น Generation Planet เนี่ยก็คือว่าจะไม่ค่อยเคลื่อนที่นักนะคะเคลื่อนตีได้ช้ามากนั่นเองนะคะ
อย่างยกตัวอย่างพลูโตนะคะ12ราศีนี่ก็ใช้เวลา284 ปีเข้าไปแล้วนะคะเท่ากับว่า1ราศีก็ประมาณ23 ปีกว่าเพราะฉะนั้นในช่วงชีวิตคนคนหนึ่งนะคะพลูโตนี่ก็เคลื่อนได้เต็มที่แค่ประมาณ 2-3 ราศีเท่านั้นเองนะคะคงไม่ได้อยู่ครบรอบทั้ง12ราศีนะคะสำหรับช่วงชีวิตคนคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นดาวพวกนี้เป็นดาวใหญ่นะคะก็จะเวลาเราอ่านดวงทรานสิตนะคะก็จะไม่ได้มีน้ำหนักความสัมพันธ์อะไรที่มันชัดเจนนะคะส่วนใหญ่เราจะเพ่งเล็งไปที่ inner planet นะคะแล้วก็ outer planet นะคะซึ่งเป็นวงรอบรองลงมานะคะแล้วก็ในแต่ละดาวนะคะเมื่อมันครบรอบเนี่ยก็จะเป็นการแสดงถึงการเติบโตนะคะของช่วงชีวิตคนคนหนึ่งนะคะในแต่ละมุมมองที่แตกต่างออกไปนะคะตามแต่ความหมายดาวนะคะอย่างถ้าดวงอาทิตย์นะคะครบรอบ1 ปีเนี่ยการเติบโตเมื่อดาววนครบรอบเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเติบโตในเรื่องของตัวตนแล้วก็อัตลักษณ์นะคะแต่ละปีนะคะก็จะสะท้อนออกมาตามดาวอาทิตย์ที่ครบวงโคจรนะคะส่วนจันทร์นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเติบโตทางอารมณ์นะคะคือในทุกๆเดือนนะคะจันทร์ก็จะเดินครบรอบนะคะส่วนในเรื่องพุธก็จะเป็นในเรื่องของการสื่อสารและทักษะทางสังคมแล้วก็กระบวนความคิดนะคะทุกๆ3เดือนนะคะพุธจะเดินโคจรครบ1รอบ12ราศี12เรือนนะคะศุกร์ก็คือประมาณ 7-8 เดือนนะคะ1รอบเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ความสามารถในการเจรจานะคะส่วนอังคารเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการจัดการความขัดแย้งแล้วก็แรงจูงใจต่างๆนะคะใช้เวลาประมาณ2 ปีต่อ1รอบจักรราศี12เรือนนะคะส่วนดาว outer planet นะคะก็คือพฤหัสเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 12-13 ปีนะคะในการโคจรครบรอบใน1ดวงนะคะ1รอบของดวงชะตา12เรือนนะคะก็จะเป็นในเรื่องของปรัชญาความคิดที่เติบโตขึ้นนะคะเป็นเรื่องของความสำเร็จทางโลกนะคะส่วนในดาวเสาร์นะคะก็จะใช้เวลาประมาณ29 ปีครึ่งนะคะต่อ1รอบ12ราศี12เรือนนะคะดาวเสาร์ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับข้อจำกัดขอบเขตระเบียบวินัยภาระรับผิดชอบนะคะแล้วก็สิ่งที่มันเป็นเรื่องหนักๆต่างๆนะคะคือดาวเสาร์ส่วนลูน่าโนดนะคะหรือเซาโนดนอตโนดเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 18-19 ปีต่อ1รอบ12เรือน12จักรราศีนะคะจะเป็นในเรื่องของการเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะการเติมเต็มของความฝันแล้วก็เกี่ยวกับการเยียวยารักษากรรมนะคะลูน่าโนดนอตโนดเซาโนดเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงข้ามกับดาวอื่นๆนะคะดาวอื่นจะเป็นในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะคะส่วนเซาโนดนอตโนดจะเป็นลักษณะเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกานะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นgeneration planet นี่คือ Uranus นะคะ84 ปีต่อ1รอบเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการสร้างกลุ่ม community นะคะสมาคมนวัตกรรมแล้วก็การขับเคลื่อนจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงในภาพรวมนะคะของสังคมแล้วก็ของสภาพแวดล้อมในgeneration หรือยุคนั้นๆนะคะจะเป็นการตีความในลักษณะภาพรวมมากกว่านะคะคราวนี้ตรงนี้มันมีประโยชน์อย่างไรคะจากครั้งที่แล้วนะคะถ้าจำได้นะคะในเรื่องของ annual profection นะคะหรือดาว Lord of the Year Planet นะคะดาวรุลเลอร์ของปีนะคะประจำเรือนชะตาอายุไขนะคะเราจะเห็นว่านะคะยกตัวอย่างเช่นวงรอบของดาวพฤหัสนะคะทุก12 ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงอายุ12 ปี24 ปี36 ปี48 ปีแล้วก็60 ปีเนี่ยนะคะในดวงของคนคนนั้นเนี่ยดาวพฤหัสนะคะก็จะถูก activate นะคะ activate คือจากโดยอุปมาอุปไมยนะคะในการอ่านดาวนะคะพฤหัสถือเป็นดาวแห่งโชคนะคะแล้วก็ดาวที่เกี่ยวกับความสำเร็จเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตนะคะในทางที่พัฒนาขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในช่วงอายุประมาณ12 ปี24 ปี36 ปี48 ปี60 ปีเนี่ย
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จในด้านต่างๆนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะการทำงานรวมถึงการย้ายที่อยู่นะคะการมีประสบการณ์ใหม่ๆนะคะที่ทำให้เราเจริญเติบโตไปในทางที่พัฒนาขึ้นนะคะในขณะเดียวกันนะคะดาวร้ายในการอ่านพื้นดวงทั่วไปนะคะก็จะให้เป็นดาวเสาร์นะคะรับบทเป็นผู้ร้ายนะคะดาวเสาร์เนี่ยจะเคลื่อนที่ครบรอบทุกๆ29 ปีนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงอายุประมาณ29 ปีนะคะดวงของพื้นดวงทุกคนนะคะดาวเสาร์จะโคจรมาครบตำแหน่งเดิมนะคะตำแหน่งเดิมตามพื้นดวงเกิดนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงอายุ29 ปีนะคะจะเป็นช่วงปีแรกที่ดาวเสาร์โคจรครบรอบนะคะแล้วก็ถัดไปคือ31 ปีที่41 ปีนะคะ53 ปีแล้วก็65 ปีนะคะเพราะฉะนั้นช่วงอายุที่ดาวเสาร์นะคะโคจรครบรอบเนี่ยจะแสดงออกในลักษณะของการเติบโตนะคะโดยผ่านความรับผิดชอบอุปสรรคหรือปัญหาบางอย่างในชีวิตก็เป็นไปได้นะคะหมายถึงเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กมาสู่ผู้ใหญ่นะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เริ่มหางานทำนะคะลักษณะที่เกินการเติบโตที่เป็นจากเด็กมาสู่วัยผู้ใหญ่แล้วก็จากผู้ใหญ่มาสู่กลางคนนะคะกลางคนก็เข้าไปสู่วัยก่อนเกษียณนะคะแล้วก็มาถึงวัยเกษียณนะคะคือเป็นช่วงชีวิตของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่โดยผ่านภาระหน้าที่การงานต่างๆนะคะคราวนี้ด้วยวงโคจรของดาวตรงนี้นะคะเราก็จะทำให้เราสามารถพอจะดูพื้นดวงของเราได้คร่าวๆนะคะว่าพฤหัสของเรานะคะได้ตำแหน่งอะไรนะคะแล้วก็เสาร์มีตำแหน่งไหนนะคะเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าดาวinner planet นะคะวงโคจรมันเร็วนะคะเพราะฉะนั้นอีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตอาจจะไม่เด่นชัดนะคะแต่สำหรับ outer planet ที่เป็นดาวใหญ่นะคะอย่างจูปิเตอร์เสาร์เนี่ยจูปิเตอร์ซัตเทิร์นเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงชีวิตที่ผ่านวงจรใช้ระยะเวลาที่ยาวนะคะทำให้เราเห็นพัฒนาการในชีวิตได้นะคะอย่างพฤหัสก็12 ปีนะคะเสาร์ก็ 29.5 ปีนะคะเพราะฉะนั้นวงรอบตรงนี้จะทำให้เราได้เห็นวงจรชีวิตของเราได้ชัดเจนมากกว่าดาว inner planet ที่เป็นดาวเล็กนะคะและเดินเร็วกว่านะคะส่วนใหญ่นะคะสำหรับดาว inner planet นะคะก็จะใช้ในการพยากรณ์ประจำปีนะคะเช่นดวงจรรายปีนะคะว่าปีนี้จะมีการเหตุการณ์ใดๆเปลี่ยนแปลงขึ้นที่ชัดเจนเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะโดยพิจารณาจาก inner planet เป็นหลักนะคะส่วนอีเวนต์ใหญ่ๆนะคะหรือสำคัญก็จะเป็น outer planet นะคะที่เป็นจูปิเตอร์กับเสาร์นะคะจูปิเตอร์ก็เป็นตัวแทนของเรื่องที่เป็นสิ่งที่เป็นความสบายใจความดีต่างๆนะคะก็เป็นบวกส่วนเสาร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของลบหรือเป็นเนกาทีฟนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมันแล้วแต่พื้นดวงนะคะแล้วก็คุณภาพดาวต่างๆนะคะที่อยู่ในพื้นดวงของเราด้วยนะคะแต่นี้ก็เป็นภาพรวมเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยในการอ่านพื้นดวงเนี่ยเสาร์กับพฤหัสนะคะก็จะเป็นตัวแทนของดาวดีและดาวร้ายในพื้นดวงนะคะอันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆนะคะสำหรับวงโคจรรอบดาวนะคะทำให้เราสังเกตชีวิตของเราได้นะคะว่าแต่ละขวบปีเนี่ยตอนที่ช่วงที่ดาวต่างๆมาเดินครบรอบเนี่ยมันมักจะมีเหตุการณ์ต่างๆนะคะที่สัมพันธ์กับความหมายของการเติบโตในดาวแต่ละดวงนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแต่ก็จะเป็นในลักษณะของเรื่องราวรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะคะตามวัยแล้วก็รวมถึงดาวจรของทรานสิตในแต่ละปีด้วยนะคะที่เราจะต้องนำมาพิจารณานะคะค่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อหานะคะที่อยากจะเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องของวงโคจรดาวนะคะที่สัมพันธ์กับ annual profession หรือว่าเลยชะตาอายุไขที่เราจะทำให้สามารถทำให้เราเนี่ยใช้อ่านนะคะภาพรวมของชีวิตได้นะคะในภาพใหญ่นะคะประกอบการอ่านพื้นดวงนะคะตรงนี้นะคะอยากจะให้ดูตัวอย่างนิดนึงนะคะว่าเราจะดูลักษณะของตำแหน่งของดาวรีเทิร์นได้จากตรงไหนนะคะก็อันนี้เป็นวิดีโอนะคะจะทำให้แสดงให้เห็นว่าวิธีการเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะก็เข้าไปนะคะ
เลือกพื้นดวงของเรานะคะแล้วก็ไปที่ Chart Selection นะคะหลังจากนั้นก็ไปเลือกที่เมนูนะคะเมนูตรงนี้ก็ไปที่ Natal Chart นะคะแล้วก็ Solar Return Chart นะคะก็เป็นวันแก้วันที่นะคะเป็นวันเกิดเรานะคะของยกตัวอย่างถ้าเราจะดูสำหรับปีนี้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่จะให้เห็นตำแหน่งของพฤหัสรีเทิร์นนะคะหรือพฤหัสวนมาที่ตำแหน่งเดิมนะคะตรงนี้ทุก12ปีนะคะก็นับจากวันที่เกิดไป12ปีนะคะแล้วก็ใส่ไปในเมนูเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นตำแหน่งของพฤหัสรีเทิร์นกลับมาที่จุดเดิมนะคะส่วนเสาร์รีเทิร์นก็ทำเหมือนกันนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะคะไปที่เมนูนะคะแล้วก็เลือกชาร์ตนะคะในตัวอย่างนี้เป็นชาร์ตของคุณอินทัศน์นะคะก็อินทัศน์ก็ลองเข้าไปดูนะคะในชาร์ต selection นะคะแล้วอินทัศน์ก็เลือกเป็น natal chart นะคะ natal chart เมนูsolar return chart นะคะแล้วก็ไปที่สมมุติพฤหัสนะคะอยู่ที่12ปีนะคะก็บวกเข้าไปจากพศเกิดนะคะ12ปีนะคะก็จะตรงกับปี2006นะคะจากปีเกิดของคุณอินทัชนะคะ2006นะคะแล้วก็ตรงนี้จะใช้เป็นโฮไซนะคะระบบโฮไซก็คลิกเข้าไปดูนะคะจะเห็นว่าตำแหน่งพฤหัสนะคะตรงนี้นะคะจะเข้ามาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมในพื้นดวงนะคะพฤหัสเขียวนี่คือตำแหน่งพฤหัสรีเทิร์นนะคะจะเห็นว่าอยู่ในตำแหน่งเดิมกับพื้นดวงเรานะคะสำหรับเสาร์รีเทิร์นก็ทำเหมือนกันนะคะเสาร์รีเทิร์นก็29ปีนะคะก็คือบวกจากปีเกิดของเราเข้าไปอีก29ปีนะคะอันนี้เป็นหลังจากที่เราผูกออกมานะคะเราจะเห็นว่านี่ได้เมื่อ22นะคะพฤหัสรีเทิร์นนะคะจะอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะคะในพื้นดวงเกิดนะคะนี่นะคะพฤหัสรีเทิร์นนะคะนี่ตำแหน่งพื้นดวงพฤหัสของเรานะคะเพราะฉะนั้นเวลาทุกเวลา12ปีเนี่ยพฤหัสจะวนมาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างของเสาร์รีเทิร์นนะคะเสาร์รีเทิร์นนี่คือทุก29ปีนะคะจะเห็นว่าจากตัวอย่างนี้นะคะคือบวกจากปีเกิดวันเกิดของเราไป29ปีนะคะจะเห็นว่าเสาร์นะคะจะเข้ามาอยู่ตำแหน่งราศีเดียวตำแหน่งเดียวกับเสาพื้นดวงของเรานะคะคือตำแหน่งของเสารีเทิร์นครั้งแรกที่สำคัญนะคะคือเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กเข้าสู่ผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะคะทุก29ปีนะคะถ้าลองคีย์ดูนะคะเสาจะวนมาที่ตำแหน่งเดิมนะคะอยู่ตรงนี้นะคะคือตรงนี้จะบอกอะไรเราได้บ้างคะก็หมายความว่าทำให้เราประเมินได้คร่าวๆนะคะว่าช่วงเวลาทุก12ปีเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะที่สำคัญเราก็สามารถอ่านได้นะคะจากการดูดาวพื้นดวงของเรานี่แหละค่ะอย่างในพื้นดวงเรานะคะยกตัวอย่างพื้นดวงเดิมเรานะคะก็มีพฤหัสนะคะทำมุมฉากกับเสาในพื้นดวงนะคะเพราะฉะนั้นในทุกๆ12ปีนะคะมันจะมีเหตุการณ์ซ้ำๆธีมเดิมนะคะเกิดขึ้นระหว่างพฤหัสกับเสาร์นะคะพฤหัสกับเสาร์ก็โดยความหมายนะคะทำมุมต่อกันในที่นี้ก็อาจจะไปถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเดินทางโยกย้ายการย้ายที่เรียนการย้ายบ้านนะคะคือการเปลี่ยนแปลงในทำนองที่เกี่ยวกับการเดินทางพัดภาคนะคะเพราะว่าในพื้นดวงเราเป็นเสาฉากกับพฤหัสนะคะทุกๆ12ปีนะคะจะมีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆกันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าในลักษณะของเสารีเทิร์นนะคะในพื้นดวงเรานะคะจะเห็นว่า
ก็เสาก็ทำมุมฉากกับพฤหัสเหมือนกันนะคะคือลักษณะนี้ก็จะธีมคล้ายๆกันนะคะก็จะเกี่ยวกับเรื่องการพัดพรากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเหมือนกันนะคะคราวนี้ธีมชีวิตตรงนี้นะคะมันจะเกี่ยวกับอะไรแล้วก็พิจารณาจากเรือนชะตาแล้วก็รวมถึงทรานสิตด้วยนะคะอย่างธีมชีวิตของอินทัศนะคะก็เสาเนี่ยอยู่เรือน2นะคะคือทุกๆ29 ปีในชีวิตนะคะก็จะมีเหตุปัจจัยซ้ำๆเดิมนะคะที่มีความสัมพันธ์กับเรือน2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินสมบัติเงินเกิดกับการเงินส่วนตัวก็ได้นะคะหรือเกี่ยวกับคุณค่าในตัวเองนะคะสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวเรานะคะจะเป็นในเรื่องของวัตถุหรือเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียงก็ได้นะคะความสำเร็จในด้านต่างๆที่เป็นวัตถุนะคะก็จะมีธีมตรงนี้เข้ามานะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะทุกๆ12 ปีแล้วก็29 ปีนะคะเพราะว่าดวงของอินทัศน์มีลักษณะเสาฉากกับพฤหัสนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเรื่องของรายละเอียดเหตุการณ์เนี่ยจะเจาะลงลึกลงไปว่าจะเป็นเรื่องของอะไรเนี่ยเราต้องดูประกอบกับทรานสิตรายปีด้วยนะคะซึ่งในBasic Lesson 1เนี่ยเรายังไปไม่ถึงนะคะก็คือเป็นการวิเคราะห์พื้นดวงเดียวนะคะโดยดูภาพรวมอย่างเดียวไปก่อนนะคะคราวนี้จะเห็นว่านะคะอย่างอันนี้พี่เปรียบเทียบให้ดูนะคะระบบเรือนชะตาแบบระบบ Placidus กับระบบโฮลไซน์นะคะโดยส่วนใหญ่นะคะ Placidus เนี่ยจะใช้สำหรับการอ่านพื้นดวงนะคะส่วนถ้าเป็นระบบโฮลไซน์เนี่ยจะเหมาะกับการอ่านทรานสิตนะคะรายปีแล้วก็รวมถึงย้ำนะคะว่าใช้คู่กับ annual profection year นะคะสำหรับโฮลไซน์นะคะก็คือเรือนชะตาอายุไขเนี่ยต้องใช้ระบบโฮลไซน์เท่านั้นนะคะส่วนระบบPlacidus เนี่ยจะเป็นการอ่านในลักษณะพื้นดวงทั่วไปนะคะแล้วก็จุดสำคัญนะคะอย่าลืมว่าถ้าเราใช้ Placidus นะคะเราจะต้องคำนึงถึงกฎ5 องศานะคะกฎ5 องศาก็คือว่าถ้าดาวดวงใดนะคะอยู่ใกล้เส้นแบ่งเรือนนะคะในระยะตั้งแต่5 องศานะคะหรือน้อยกว่านั้นนะคะเราจะถือว่าดาวดวงนั้นอยู่ในเรือนถัดไปนะคะอย่างเคสนี้ Placidus จะเห็นว่าเสาอยู่ที่เรือน1นะคะแต่ลักษณะคืออยู่ห่างจากเส้นเรือน2ไม่ถึง5 องศานะคะเพราะฉะนั้นเสาตัวนี้จะถือว่าเป็นเสาเรือน2นะคะคือเรือนถัดไปนะคะเพราะฉะนั้นดวงของอินทัศน์นะคะจะมีความสัมพันธ์ระหว่างเรือน1กับเรือน2นะคะในลักษณะในเรื่องของเสานะคะซึ่งเป็นภาระหน้าที่และก็ความรับผิดชอบนะคะคือจะเป็นเรือน2นะคะส่วนPlacidusส่วนระบบเต็มเรือนนะคะจะเห็นว่าเสาอยู่เรือน2นะคะคือระบบนี้จะเหมาะกับการอ่านสำหรับดูวงจรรายปีนะคะแต่คำถามว่าระบบควรใช้ระบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วนะคะทั้ง2ระบบมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะสำหรับเรือนชะตาแบบ Placidus นะคะข้อเสียก็คือว่าเวลาการอ่านก็อาจจะต้องมีกฎระเบียบในการอ่านเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าข้อดีของมันทำให้เราอาจจะทำให้เกิดความสับสนได้นะความสับสนได้สำหรับเวลาเริ่มต้นนะคะแต่ข้อดีของ Placidus ก็คือว่าทำให้เราเห็นรายละเอียดนะคะในการอ่านมากขึ้นนะคะเมื่อเราใช้ชาร์ตรูลเลอร์ในการอ่านนะคะจะทำให้เห็นรายละเอียดและก็มิติของดวงชะตานั้นได้ลึกลงไปนะคะในอีกเลเยอร์นึงนะคะส่วนการอ่านแบบโฮลไซน์นะคะก็จะเป็นการดูภาพที่เป็นเข้าใจง่ายนะคะแล้วก็ชัดเจนนะคะสามารถใช้ร่วมกันได้ทั้งสองเรือนระบบเรือนชะตานะคะสำหรับคนที่เกิดใกล้เส้น00นะคะอย่างเมืองไทยเนี่ยความแตกต่างจะไม่มากนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องคำนึงถึงกฎ5 องศาด้วยนะคะเวลาเราอ่านนะคะก็จำไว้ว่าถ้าจะใช้ระบบ Placidus นะคะก็คือเน้นสำหรับการอ่านพื้นดวงนะคะส่วนถ้าจะดูลักษณะดาวจรรายปีหรือ annual profection ดวงชะตาอายุไขก็คือให้ใช้เป็นระบบโฮลไซน์นะคะอันนี้ก็เป็นการให้เห็นนะคะระหว่างความแตกต่างของระบบเรือนชะตาทั้ง2อย่างนะคะ Placidus แล้วก็โฮลไซน์นะคะต่อไปเรามาดู
ถึงตรงนี้นะคะเรามาดูว่าเราจะแล้วสรุปแล้วเนี่ยในการอ่านดวงเนี่ยเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะคะคราวนี้ก็สรุปมานะคะเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะคะว่าเราเปิดดวงมาปุ๊บเนี่ยเราจะพิจารณาจากตรงไหนก่อนนะคะอันดับเริ่มแรกนะคะเราก็เปิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็พิจารณาได้เลยนะคะตอนนี้แบ่งหัวข้อสำหรับการพิจารณาออกเป็น5ข้อหลักๆนะคะเพื่อที่ว่าให้เรานำไปใช้ได้ง่ายนะคะจากเนื้อหาที่เราได้เรียนไปทั้งหมดนะคะสรุปออกมาได้ตามนี้นะคะเปิดดวงมาปุ๊บเนี่ยเราดูได้เลยว่าพิจารณารูปแบบการเรียงตัวของดาวหรือว่าชาร์ตแพทเทิร์นได้เลยนะคะว่าภาพรวมของบุคลิกภาพแล้วก็แรงขับเคลื่อนในชีวิตคนนั้นเป็นยังไงแพทเทิร์นดาวนะคะถ้ายังจำได้ก็อย่างเช่นว่าเป็นดวงประเภทไหนนะอย่างดาวอยู่ซีกตะวันตกหรือซีกตะวันออกหรือซีกบนหรือซีกล่างนะคะเป็นชาร์ตประเภทรูปโบรูปถ้วยหรือว่าเป็นบัคเก็ตตะกร้าหรือเป็นซีซอหรือว่าเป็นโลโคโมทีฟหัวรถจักรนะคะตรงนั้นนะคะเราพิจารณาได้เลยนะคะเกี่ยวกับภาพรวมของแรงขับเคลื่อนในชีวิตของคนนั้นนะคะแล้วก็ข้อที่2นะคะสามารถนำไปพิจารณาได้ก็คือเกี่ยวกับธาตุนะคะหรือเอลิเมนต์ดินน้ำลมไฟนะคะแล้วก็โมดาลิตี้หรือคุณะนะคะในดวงนั้นๆก็คือเป็นพิจารณาทั้งดาวเป็นคุณะแล้วก็เอลิเมนต์ของดาวเนี่ยทั้งในราศีแล้วก็เรือนชะตาด้วยนะคะราศีก็เป็นcardinal fix หรือว่า mutable sign นะคะราศีต้นกลางปลายส่วนเรือนชะตาก็เป็นangular succedent หรือว่า cadent นะคะก็คือเรือนต้นเรือนกลางเรือนปลายนะคะว่าดาวในดวงนั้นนะคะอยู่ในคุณะแบบไหนมากกว่ากันเป็นมีธาตุไหนนะคะเยอะหรือว่าขาดธาตุไหนในดวงตัวนี้ก็จะนำมาวิเคราะห์เกี่ยวกับภาพรวมชีวิตแล้วก็บุคลิกลักษณะของคนนั้นได้เลยนะคะแล้วก็ข้อ3นะคะอ่านความหมายของดาวในราศีนะคะความหมายของดาวในราศีก็โดยเริ่มจากราศีของลัคนาอาทิตย์แล้วก็จันทร์นะคะก่อนนะคะตัวนี้นะคะเป็นบุคลิกภาพหลักในพื้นดวงนะคะแล้วก็รวมถึงตำแหน่งของเซาโนดนอตโนดนะคะตรงนี้ก็สามารถมองเห็นภาพรวมของคุณลักษณะของคนนั้นได้นะคะหลังจากนั้นเราก็ดูที่ราศีของดาวพุธศุกร์อังคารแล้วก็พฤหัสแล้วก็เสาร์นะคะซึ่งเป็นดาวpersonal planet แล้วก็ outer planet เดินเร็วแล้วก็เดินช้าถัดมานะคะแล้วก็รวมถึงเนปจูนพลูโตซึ่งเป็น outer planet นะคะตัวนี้ก็สามารถอ่านความหมายของดาวในราศีนั้นๆได้นะคะแล้วก็ต่อไปนะคะก็ดูว่ามีดาวรุมหรือว่าสเตเลียมนะคะหรือว่ามีดาวถอยหลังอยู่ในราศีใดมากเป็นพิเศษนะคะตรงนั้นก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องเพ่งเล็งนิดนึงนะคะก็จะให้น้ำหนักในการอ่านไปที่ราศีนั้นมากกว่าราศีอื่นนะคะเพราะฉะนั้นราศีนั้นก็จะมีบทบาทสำคัญในชีวิตของคนนั้นนะคะลักษณะของราศีตัวนั้นก็จะเด่นชัดขึ้นมานะคะต่อไปนะคะก็พิจารณาคุณภาพดาวนะคะหรือ dignity หรือ debility ก็เป็นเกษตรอุดประหรือนิดนะคะดาวในตำแหน่งราศีนั้นได้ตำแหน่งพิเศษอะไรนะคะแล้วก็คุณภาพของดาวก็จะเป็นตัวบ่งชี้นะคะถึงมุมในชีวิตในด้านนั้นๆนะคะคือคุณภาพดีดาวดีนะคะก็จะเป็นดาวที่มีกำลังในดวงนะคะสามารถแสดงออกในด้านโพซิทีฟได้อย่างเต็มที่นะคะส่วนดาวที่เป็น debility หรือดาวที่มีที่เป็นตำแหน่งลบนะคะก็อาจจะเป็นดาวที่ส่งผลไม่ดีนักในดวงนะคะรวมถึงเจ้าชะตาต้องทำงานหนักในพื้นที่ตรงนั้นนะคะส่วนข้อที่4นะคะก็คืออ่านความหมายดาวในเรือนชะตาเลยนะคะความหมายดาวในเรือนชะตาก็เริ่มจากแกนชีวิตนะคะที่แกนลัคนา ASC แล้วก็ DSC คือแล้วก็แกน ICMC หรือว่าเรือนชะตาสำคัญก็คือเรือน1เรือน4เรือน7เรือน10นะคะ ASDC ICMC ก็คือเป็นแกนชีวิตนะคะเราก็ดูว่าช่วงเวลาที่เกิดเนี่ยเป็นกลางวันหรือกลางคืนเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมนะคะจากตรงนี้นะคะเราก็ดูว่าเส้นแบ่งเรือนแต่ละเรือนชะตาเนี่ยเป็นราศีไหนนะคะมีดาวใดเป็นดาวครองเรือนหรือว่า house ruler ของแต่ละเรือนนะคะ
แล้วก็ดาวแต่ละดวงอยู่ในเรือนไหนนะคะรวมถึงตำแหน่งเสาหนุนและโนดด้วยนะคะแล้วก็ดูซิว่าในเรือนแต่ละเรือนหรือในการชีวิตเนี่ยมีดาวกุมเส้นแบ่งเรือนชะตาหรือเปล่านะคะมีดาวลุมหรือดาวถอยหลังอยู่ในเรือนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าใช้ระบบพาซิดูสเนี่ยอย่าลืมกด5องศาด้วยนะคะสำหรับระบบพาซิดูสนะคะคือเรือนชะตาไม่เท่านะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไล่ดูเรือนถัดไปนะคะก็คือเรือน2เรือน3 5 6 8 9 11ตามลำดับนะคะแล้วก็ใช้องค์ประกอบเดียวกันกับที่กล่าวมานะคะคือมีดาวใดกลุ่มเส้นแบ่งเรือนหรือเปล่าแล้วก็มีสเตเลียมอยู่ในเรือนไหนนะคะมากเป็นพิเศษเราก็ต้องเพ่งเล็งที่จุดนั้นนะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นนะคะก็จะมีผลต่อชีวิตของเจ้าชะตาเป็นพิเศษนะคะสำหรับเรือนชะตาที่มีดาวลุมนะคะต่อไปนะคะหลังจากปัจจัยข้อที่4แล้วเราก็คือจะดูปัจจัยต่อมาคือข้อที่5นะคะก็คือดูมุมสัมพันธ์นะคะที่ดาวกระทำต่อกันนะคะในพื้นดวงนะคะดูว่าเป็นมุมเกื้อกูลหรือว่ามุมท้าทายนะคะในดวงมีมุมชนิดไหนมากกว่ากันนะคะระหว่างเกื้อกูลกับท้าทายตัวนี้ก็จะบ่งบอกได้ถึงความยากง่ายในชีวิตของคนคนนั้นนะคะถ้ามีมุมเกื้อกูลมากก็ชีวิตก็อาจจะค่อนข้างไหลลื่นสะดวกสบายนิดนึงแต่ถ้าเป็นมุมท้ายทายเยอะก็อาจจะมีเรื่องราวพลิกผันหรือต้องเรื่องให้แก้ปัญหาในชีวิตอยู่สักหน่อยนะคะต้องผ่านประสบการณ์แบบโชคโชนสักนิดนึงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือแปลความหมายของดาวแต่ละคู่นะคะหรือแต่ละกลุ่มดาวที่ทำมุมต่อกันในตำแหน่งในตำแหน่งของเรือนชะตาและราศีที่ดาวนั้นอยู่นะคะอันนี้ก็เป็น5ข้อหลักๆนะคะที่เราจะเริ่มอ่านนะคะแล้วก็จาก5ข้อนี้เนี่ยจุดสำคัญนะคะที่ตรงนี้จะต้องอาศัยการฝึกฝนนิดนึงก็คือหลังจากที่เราวิเคราะห์นะคะข้อมูลจากทั้ง5องค์ประกอบนี้แล้วเนี่ยเราต้องนำข้อมูลทั้งหมดมาอินทิเกรตนะคะหรือสังเคราะห์นะคะแล้วก็แปลความหมายโดยใช้เทคนิคต่างๆที่เคยให้ไว้ในบทเรียนก่อนหน้านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการผสมภพสมดาวการใช้ House Ruler นะคะการอ่านดาวกระทบแบบ3จังหวะนะคะขอให้กลับไปทบทวนกันดูนะคะแล้วก็ต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะในการอ่านนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะคะถ้าจะยืนยันเรื่องราวใดๆนะคะว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะเราจะยืนยันได้อย่างมั่นใจเนี่ยต้องมีข้อมูลบ่งชี้ไปในทางเดียวกันนะคะอย่างน้อย3ปัจจัยนะคะเราถึงจะยืนยันได้อย่างมั่นใจได้ว่าเหตุการณ์นั้นนะคะเกิดขึ้นในดวงชะตานะคะอย่างเช่นว่าการที่เราจะบอกว่าคนคนนี้นะคะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างเช่นว่ามีระเบียบวินัยทางการเงินหรือเปล่านะคะเราก็จะพิจารณาว่าในเรือน2นะคะของคนคนนั้นนะคะมีดาวใดอยู่นะคะแล้วดาวที่เป็น House Ruler นะคะของเรือนนั้นเป็นดาวไหนนะคะแล้วก็ดาวที่ทำมุมนะคะถึงเมื่อ House Ruler แล้วก็ดาวในเรือนนั้นเป็นอย่างไรนะคะคือถ้าจากปัจจัยทั้ง3อันนี้นะคะเป็นข้อมูลไปในทางเดียวกันแล้วก็จะสามารถระบุได้ว่าคนคนนั้นมีการประสบความสำเร็จในด้านการเงินแบบไหนนะคะอย่างไรประสบความสำเร็จดีไหมประสบความสำเร็จไหมจะรวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างน้อยต้องมี3ปัจจัยนะคะคอนเฟิร์มนะคะถึงจะก้าวคำทำนายอย่างมั่นใจว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็จุดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นจุดที่ต้องให้ความสำคัญแล้วก็จำไว้นิดนึงนะคะระบบเรือนชะตาแบบพาซิดูสเนี่ยจะใช้ในการอ่านพื้นดวงทั่วไปนะคะแต่ว่าทางในระบบโฮไซหรือเรือนชะตาแบบราศีเต็มเรือนเนี่ยมักจะใช้ร่วมกับเรือนชะตาอายุไขนะคะหรือ annual perfection นะคะแล้วก็ดวงsolar return รวมถึงดวง progression นะคะซึ่ง solar return แล้วก็ดวง progression เนี่ยในBasic Western 1เนี่ยเรายังไปไม่ถึงนะคะตรงนั้นต้องต่อหลังจากที่เราอ่านพื้นดวงเดียวพื้นดวงบุคคลได้คล่องแคล่วแล้วนะคะเราจึงจะสามารถอ่านดวง progression หรือดวงsolar return ได้นะคะคราวนี้กลับมานิดนึงนะคะอยากจะพูดถึงเมื่อกี้นะคะการจะสามารถทายได้ว่าคนคนนั้นนะคะหรือเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นจริงไหมตามพื้นดวงนะคะเราต้องดูปัจจัยอย่างน้อย3อย่างนะคะประกอบกันนะคะอย่างเช่นลักษณะของดวงนี้นะคะเสานะคะเราลองดูลักษณะของเสานะคะว่าเสาอย่างตรงนี้นะคะอยู่ในเรือน2นะคะ
เสาปกติคือเป็นภาระหน้าที่นะคะหรือเป็นความรับผิดชอบนะคะอยู่ในเรือน2นะคะก็คือเป็นเรื่องของการเงินนะคะการเงินความรับผิดชอบในเรื่องการเงินนะคะความมีระเบียบวินัยนะคะเราจะดูได้ว่าคนคนนี้มีระเบียบวินัยทางการเงินดีไหมนะคะอันดับแรกก็คือเสาอยู่ในเรือน2แล้วนะคะถือว่าเป็นคนมีระเบียบเป็นคนขยันเป็นคนเหมือนกับอาจจะเก็บหอมรอมริบหรืออาจจะเป็นคนตะหนีหรือเปล่าอย่างนี้นะคะเราต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยนะคะอย่างเช่นว่าลักษณะนะคะเสาอยู่ในเรือน2นะคะปัจจัยที่1นะคะเป็นเรื่องของระเบียบทางการเงินนะคะหรือปัญหาทางการเงินนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือปัจจัยที่2นะคะรู House Ruler นะคะอย่างกรณีเป็นราศีมีนนะคะ House Ruler นะคะก็คือเป็นพฤหัสนะคะแล้วก็รวมถึงเป็นเนปจูนนะคะมี2ตัวนะคะปัจจัยตัวที่1นะคะ House Ruler พฤหัสนะคะอยู่ในราศีพิจิกนะคะเนปจูนอยู่ในมังกรนะคะปัจจัยที่2นะคะพฤหัสอยู่ในราศีพิจิกนะคะแล้วก็กุมกับพลูโตนะคะพิจิกก็เป็นในลักษณะของการพลังงานที่จริงจังนะคะ intense คือจริงจังเอาจริงเอาจังนะคะการที่รูเลอร์ของเรือน2มาอยู่ในราศีพิจิกนะคะก็เป็นการจริงจังในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะอันนี้คือปัจจัยที่2นะคะปัจจัยที่1เสาอยู่ในเรือน2นะคะปัจจัยที่2นะคะพฤหัสอยู่ในพิจิกนะคะคราวนี้ปัจจัยที่3อีกอันนึงเนปจูนก็อยู่ในราศีมังกรนะคะก็คือเป็นเนปจูนอยู่ในมังกรก็เป็นเรื่องของการมีระเบียบวินัยเหมือนกันนะคะการจำกัดนะคะความซีเรียสจริงจังนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่3นะคะที่จะสามารถบอกว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะมีความจริงจังในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรืออาจในชีวิตอาจจะต้องประสบกับปัญหาหรือความรับผิดชอบในเรื่องของทรัพย์สินนะคะนี้ก็เป็น3ปัจจัยนะคะถ้ามีแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็คือดูที่ดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์เป็นดาวครองเรือน2นะคะในเรือนชะตาประเพณีรวมถึงในดาวครองในเรื่องของการเงินนะคะกระแสเงินสดนะคะณจุดนี้เราก็จะเห็นอีกว่านะคะศุกร์ก็อยู่ในราศีพิจิกเช่นเดียวกันนะคะราศีพิจิกก็เป็นราศีของความจริงจังนะคะความจริงจังนะคะประกอบกับตรงข้ามราศีตรงข้ามกับพฤษภนะคะถือเป็นราศีที่เป็น detriment ของศุกร์นะคะ detriment เป็น dignity ที่เป็นลบนะคะ dignity ที่เป็นลบสำหรับศุกร์นะคะหมายความว่าในช่วงชีวิตของคนคนนี้ก็อาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องว่าจะต้องมีภาระรับผิดชอบนะคะหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะคะเป็นคนที่อาจจะแบบว่ามีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องความการเงินนะคะหรือสิ่งของที่เป็นทรัพย์สมบัติที่หามาได้ด้วยตัวเองคือจะมีความเครียดหรือภาระหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็การเงินอาจจะต้องไม่ได้โฟลว์มากนักนะคะต้องแก้ปัญหานะคะหรือผ่านอุปสรรคหลายอย่างนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่าเรามีปัจจัยในการยืนยันในเรื่องของปัญหาการเงินอยู่มากกว่า3ตัวขึ้นไปนะคะก็สามารถออกคำทำนายได้ว่าพื้นดวงนี้นะคะในช่วงชีวิตก็อาจจะต้องมีปัญหาเรื่องการเงินที่จะต้องสะสางแก้ไขเยอะสักหน่อยนะคะแล้วก็กระแสเงินสดอาจจะไม่ได้โฟลว์นักนะคะเพราะว่าอาจจะต้องมีปัญหาที่ต้องแก้ไขเยอะนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของการคอนเฟิร์ม3ปัจจัยที่จะเกิดขึ้นในดวงนะคะสำหรับหลักเกณฑ์นะคะที่สรุปมาให้นะคะ5ข้อนี้นะคะเป็นกรอบในการอ่านดวงนะคะเบื้องต้นนะคะก็คือทั้ง5ปัจจัยนี้นะคะเราสามารถอ่านได้เลยนะคะจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะแต่แนะนำว่าถ้ายังไม่รู้จักเริ่มจากตรงไหนก็ไล่ไปเลยนะคะ1 2 3 4 5ตามนี้นะคะแล้วก็จุดสำคัญคือหลังจากที่เราได้ข้อมูลดิบทั้ง5ตัวนี้แล้วนะคะเราต้องนำทั้งหมดมาอินทิเกรตนะคะแล้วก็ดูซิว่าเรื่องราวอันไหนนะคะที่มีข้อมูลบ่งชี้ไปในทิศทางเดียวกัน3ปัจจัยนะคะตรงนั้นนะคะก็จะเป็นการออกคำทำนายสำหรับพื้นดวงนั้นนะคะได้อย่างมั่นใจและแม่นยำนะคะจริงๆสำหรับBasic Lesson 101ก็คือหลักๆก็คือจะเป็นการให้เราฝึกการอ่านนะคะพื้นดวงเดี่ยวนะคะเพื่
พื่อดูแนวทางชีวิตของเรานะคะว่าเราจะวางแผนชีวิตของเราอย่างไรนะคะแล้วก็รวมถึง potential นะคะหรือสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะที่เป็นพื้นฐานในชีวิตเราในดวงของเรานะคะแต่ว่าถ้าในขั้นที่สูงขึ้นไปถัดจากนี้นะคะก็จะเป็นการดูในเรื่องของ transit นะคะซึ่งอยากให้กลับไปทบทวนนะคะจากบทเรียนที่ได้เรียนกันมาทั้งหมด9ครั้งนะคะในเนื้อหาที่ได้ทำคลิปไว้นะคะก็คือให้ฝึกอ่านนะคะจนเกิดความคล่องแคล่วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็คือค่อยมาฝึกลักษณะของดวงprogression นะคะหรือดวงsolar return นะคะในการเรียนในเซสชันต่อไปนะคะคราวนี้เราจะพูดถึงคร่าวๆนะคะในการต่อในเซสชันต่อไปนะคะซึ่งแนะนำว่านะคะไปฝึกฝนในบทเรียนของเบสิก1ให้คล่องแคล่วก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่พร้อมนะคะเราค่อยมาติดต่อกันอีกทีนึงนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้มาต่อในสำหรับขั้นที่เป็นเบสิก2นะคะคราวนี้เบสิก2เนี่ยจะขอเกริ่นไว้นิดนึงนะคะเป็น introduction แล้วกันนะคะอย่างเบสิกเลสซัน2เนี่ยก็จะพูดในเป็นลักษณะว่าเราจะมาต่อกันในเรื่องของไบวิวหรือว่าไตรวิวหรือเป็นดวงทรานสิตนะคะดวงคู่ดวงจรนะคะคือไบวิวหรือไตรวิวเนี่ยก็คือเป็นพื้นดวงบุคคลนะคะที่นำดวงมาซ้อนกันกับพื้นดวงกับที่นำพื้นดวงเนี่ยมาซ้อนกับดาวจรนะคะหรือว่าดวงของบุคคลอื่นตั้งแต่2วงขึ้นไปนะคะ2วงเรียกว่าไบวิวนะคะ3วงก็คือไตรวิวนะคะซึ่งดวงที่นำมาซ้อนอ่านเนี่ยนะคะถ้าเป็นดูดวงจรรายปีเนี่ยเขาก็จะใช้โซลาร์รีเทิร์นนะคะหรือดวงธินวัตรนะคะในการซ้อนเข้าไปนะคะอ่านกับพื้นดวงเดิมก็ขอเกริ่นไปแล้วนะคะว่าดวงธินวัตรหรือโซลาร์รีเทิร์นเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เขาจะมักจะใช้ร่วมกับannual profession year นะคะหรือเรือนชะตาอายุไขนะคะขอย้อนกลับไปดูนะคะเรื่องเรือนชะตาอายุไขนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้สำหรับดูดวงจรรายปีเขาเรียกว่า progression นะคะดวง progression เนี่ยก็จะเป็นอีกเครื่องมือนึงนะคะที่ใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตารายปีนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะที่นำมาดูนะคะเป็นลักษณะของไบวิวนะคะก็คือเป็นดวงบุคคลอื่นนะคะแบบเขาเรียกว่า synastry นะคะใช้สำหรับดูหรือภาษาไทยเรียกว่าดวงคู่สมาทนะคะตรงนี้ใช้สำหรับดูดวงคู่ดวงสมพงษ์นะคะว่าคู่ครองที่เราจะแต่งงานหรือว่าหุ้นส่วนที่เราทำธุรกิจด้วยเนี่ยส่งเสริมหรือขัดแย้งกันในจุดไหนนะคะสามารถดูว่าเป็นเนื้อคู่เราในลักษณะไหนนะคะก็หลักๆก็คือที่ใช้ก็จะมี3อย่างนะคะก็เป็นเนี่ยค่ะ solar return progression แล้วก็ดวงคนอื่นนะคะหรือ synastry นะคะตัวนี้เราจะมาตัวนี้นะคะถ้าสนใจอยากจะเรียนต่อก็อยู่ในBasic Western 2นะคะแต่ว่านะจุดก่อนจะไปถึงจุดนั้นก็คือในการดูพื้นดวงเดี่ยวต้องคล่องแคล่วแล้วก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งก่อนนะคะว่าจะอ่านอย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาซ้อนแล้วเรายังไม่เข้าใจดวงเดี่ยวนะคะมันก็จะเหมือนกับการเอาดวงที่เราไม่เข้าใจมาซ้อนกัน 2-3 ดวงเพราะฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์นะคะเราต้องทำเข้าใจ Natal Chart หรือดวงเดี่ยวพื้นดวงเดี่ยวให้ได้ก่อนนะคะแล้วจึงจะมาต่อ Western 2ซึ่งเป็นพื้นดวงไบวิวไตรวิวนะคะคราวนี้ดวงโซลาร์ขอเกริ่นนิดนึงว่าโซลาร์รีเทิร์นคืออะไรนะคะโซลาร์รีเทิร์นเนี่ยก็จะเป็นดวงประจำปีนะคะไว้สำหรับดูดวงจรรายปีนะคะคือเป็นดวงประจำปีที่ดวงอาทิตย์นะคะวนมาครบรอบอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะคะในพื้นดวงเกิดนะคะซึ่งจะเกิดขึ้นในทุกปีนะคะในช่วงวันเกิดของเจ้าชะตาตามปฏิทินสุริยะอาจจะคาดเคลื่อนได้ 1-2 วันนะคะแล้วแต่ปีนะคะเพราะว่าในแต่ละปีนะคะจำนวนวันเวลามันไม่เป๊ะนะคะเพราะฉะนั้นจะมีการคาดเคลื่อนกันได้บ้างนะคะก็คือต้องดูจากปฏิทินสุริยะนะคะแล้วก็อีกอันนึงเรียกว่าดวง progression นะคะ progression ก็คือเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการดูดวงรายพยากรณ์รายปีเหมือนกันนะคะดวง progression เนี่ยเป็นดวงที่แสดงการเคลื่อนตัวของดวงดาวนะคะโดยคำนวณจากการจากหลักการนะคะนับ1วันเท่ากับ1ปีนะคะตามทฤษฎีวงโคจรดาวของโจนาธานเคฟเลอร์นะคะอันนี้ก็รู้ไว้นะคะตอนนี้เราจะยังไม่ลงรายละเอียดนะคะเอาเป็นว่านะคะสำหรับการดูดวงรายปีเนี่ยหลังจากเราดูNatal Chartหรือพื้นดวงได้แม่นแล้วเนี่ย
ก็จะเป็นใช้ดูประกอบกับ Solar Return แล้วก็ดวง Progression นะคะก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าตัวอย่างของดวง Progression แล้วก็ Solar Return เป็นอย่างไรนะคะอันนี้เป็นพื้นดวงเดิมของเรานะคะพื้นดวงเดิมของเรานะคะจอรายปีนิยมสำหรับการดูจอรายปีเนี่ยใช้เป็นระบบโคไซน์นะคะฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือดวง Progression นะคะขวามือนี่เป็น Solar Return นะคะ Solar Return ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่อาทิตย์นะคะตรงกับตำแหน่งอาทิตย์จรนะคะตรงกับตำแหน่งอาทิตย์เดิมในพื้นดวงนะคะณจุดนี้นะคะก็จะเป็นการคำนวณจากวงโคจรดาวจริงนะคะจะเห็นว่า Progression นะคะจะอยู่ที่วันอันนี้คือดูในดวงในปีปัจจุบันนะคะ Progression จะอยู่ที่วันที่3 November 2024รู้สึกจะคาดเคลื่อนจากดวงอินทัศน์ไปประมาณ1วันนะคะจะเห็นว่า Progression เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องตรงกับวันเกิดของเราเป๊ะๆนะคะอาจจะคาดเคลื่อน 1-2 วันนะคะบวกลบแล้วแต่ปีนะคะส่วนดวง Progression เนี่ยจะเป็นดวงที่อาศัยการนับนะคะ1วันเท่ากับ1ปีนะคะในรายละเอียดค่อนข้างจะมีรายละเอียดที่ซับซ้อนนิดนึงนะคะจะยังไม่กล่าวถึงในตอนนี้นะคะเอาเป็นว่า Progression เนี่ยโดยภาพรวมจะแสดงถึงการพัฒนาการนะคะของเรานะคะในแต่ละช่วงปีนะคะโดยที่ดาวแต่ละดวงนะคะจะมีการขยับเคลื่อนไปนะคะจะเห็นว่า Progression ของปีปัจจุบันนะคะ2024นะคะ Progression อาทิตย์อยู่ที่ราศีธนูนะคะคือแต่ละปีนะคะดวง Progression ดาวของเราทุกดวงจะขยับเลื่อนออกมานะคะจากจุดดวงกำเนิดนะคะอย่างปีนี้นะคะก็คือ Progression นะคะจะขยับเลื่อนออกมานะคะจากตำแหน่งอาทิตย์เดิมนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าก็ตอนนี้ก็คือรู้ไว้นะคะยังไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะเอาเป็นว่าถ้าสนใจอยากจะเรียนต่อนะคะก็ขอให้ทบทวนระบบเรือนชะตาดูดวงแบบพื้นดวงเดียวให้คล่องก่อนนะคะแล้วก็พร้อมเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะหรือถ้ามีเวลาก็จะลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะคะด้วยตัวเองไปก่อนนะคะก็ได้แต่แนะนำว่าให้อ่านพื้นดวงเดียวให้แม่นก่อนนะคะให้คล่องก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาดูดวง Progression กับดวง Solar Return นะคะแล้วก็ดวง Synastry นะคะในเซสชั่นต่อไปนะคะใน Basic Astro 2นะคะอันนี้ถ้าสนใจนะคะอยากลองเข้าไปดู Progression ของตัวเองหรือกับดู Progression แล้วก็ Solar Return ในดวงตัวเองนะคะก็ลองเข้าไปได้นะคะตอนนี้ทำวิดีโอสั้นๆมาให้ดูนะคะเผื่ออยากจะลองเข้าไปเช็คนะคะก็เข้าไปนะคะเราก็เลือกที่เมนูนะคะดูดวงของเรานะคะเลือกดวงของเราแล้วก็ไปที่ Chart Selection นะคะ Natal Chart นะคะก็ไปที่Progression and Natal Chart นะคะก็ใส่วันเกิดนะคะของปีนี้เข้าไปนะคะโอเคจะเห็นว่าใช้ระบบเป็นโฮไซน์นะคะตัวนี้นะคะก็คือเป็นดวงProgression นะคะของปีนี้นะคะต่อไปSolar Return ก็เหมือนกันนะคะเราก็ไปที่เมนูนะคะแล้วก็เลือกไปที่ Solar Return Chart กับ Natal Chart นะคะระบบโฮไซน์นะคะตัวนี้ก็จะเป็น Solar Return นะคะเป็นตำแหน่งอาทิตย์ดวงเข้ามาอยู่ตำแหน่งเดียวกับอาทิตย์ดวงเดิมในพื้นดวงนะคะเป็น Solar Return ของปีนี้นะคะส่วนแล้วก็ Solar Return เนี่ยก็เมื่อกี้ที่บอกว่าส่วนใหญ่จะใช้คู่กับ Inner Perfection นะคะตรงนี้ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่าเป็นการเกริ่นไว้ให้รู้ไว้นะคะเผื่อวันหนึ่งเราไปได้ยินที่ไหนจะได้เข้าใจว่าดวง Progression แล้วก็ Solar Return เนี่ยมันคืออะไรนะคะก็อยากให้กลับไปทบทวนนะคะจากเนื้อหาที่ให้มาทั้งหมดนะคะทั้ง10 ครั้งนะคะแล้ว
ก็รวมถึงกรอบการอ่านนะคะ5ข้อสำคัญนะคะสีฟ้านี่นะคะลองไปทำความเข้าใจนะคะแล้วก็เริ่มจากการอ่านทีละขั้น1 2 3 4 5ไล่ไปนะคะตามนี้นะคะแล้วก็เมื่อเราอ่านพื้นดวงเดี่ยวของเราได้คล่องแล้วนะคะลองไปฝึกฝนดูแล้วก็เดี๋ยวถ้าอย่างไรนะคะในอนาคตอันใกล้นะคะถ้าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะตลอดรวมถึงหลังจากจบคลาสนี้ไปแล้วนะคะถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะเกี่ยวกับบทเรียนที่เราได้เรียนกันไปก็ส่งเข้ามาทางไลน์กลุ่มถามได้ตลอดเลยนะคะกลุ่มจะยังไม่ลบทิ้งนะคะก็อาจจะคงไว้อย่างนั้นก่อนนะคะอีกประมาณ2-3 เดือนนะคะถ้ามีข้อสงสัยใดๆก็ส่งเข้ามาถามได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่อัปโหลดไปใน YouTube ทั้งหมดนะคะตอนนี้ก็จะทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะสำหรับเผื่อย้อนกลับไปดูกันได้นะคะแล้วก็ณจุดหนึ่งในอนาคตนะก็อาจจะมีการลบออกนะคะเมื่อเราเริ่มต้นเซสชั่นใหม่กันนะคะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะลองกลับไปทบทวนกันดูนะคะถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ติดต่อเข้ามานะคะหวังว่าคงจะเข้าใจแล้วก็อ่านพื้นดวงของตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวคนที่รักได้ดีขึ้นนะคะเพื่อเป็นเข็มทิศชีวิตนะคะอย่างน้อยเราก็เดินไปโดยที่รู้ทิศทางนะคะไม่ได้มั่วสเปะสปะอาจจะทำให้ปัญหาในชีวิตเบาบางลงได้นะคะแล้วก็เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเวลามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในชีวิตนะคะก็สำหรับวันนี้ก็คงเท่านี้นะคะยังไงก็ดีใจมากค่ะที่เราได้มารู้จักกันนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรช่วยเหลือก็ติดต่อกันได้ตลอดนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะมีความสุขทุกท่านทุกคนนะคะแล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะสวัสดีค่ะ